ที่ประเทศฟิลิปปินส์มีผู้คนจำนวนมากใช้ชีวิตอยู่กลางทะเลบ้านของพวกเขาถูกสร้างขึ้นมาจากไม้เก่าๆเชื่อมต่อกันด้วยทางเดินแคบๆบางครอบครัวอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดไม่มีพื้นที่บนแผ่นดินไม่มีชีวิตที่หรูหราและบางครั้งพวกเขาต้องดิ้นรนเพื่อให้มีอาหารพอในแต่ละวันแต่ท่ามกลางทะเลแห่งนี้ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่พยายามใช้ชีวิตต่อไปแม้จะต้องอยู่ในสถานที่ที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากเชื่อว่ามีอยู่จริงและในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูอีกด้านหนึ่งของฟิลิปปินส์ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นมาก่อนซึ่งชีวิตของพวกเขามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลยกลางทะเลของประเทศฟิลิปปินส์ยังมีผู้คนจำนวนมากที่ใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนเล็กๆที่แทบไม่มีใครรู้จักจากมุมสูงที่นี่ดูเหมือนเพียงชุมชนบ้านไม้เก่าๆที่ถูกสร้างเรียงติดกันอยู่เหนือน้ำทะเลแต่เมื่อเราลองมองใกล้ๆคุณจะเริ่มเห็นว่าสถานที่แห่งนี้มันไม่ใช่แค่หมู่บ้านธรรมดาทางเดินแคบๆเชื่อมต่อบ้านหลายร้อยหลังเข้าด้วยกันเด็กหลายคนวิ่งเล่นอยู่ริมทะเลบางคนกระโดดลงน้ำตั้งแต่ยังเล็กในขณะที่คนอีกจำนวนมากกำลังใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่แทบไม่มีพื้นที่จะเดินบางบ้านนะครับมีสมาชิกอาศัยร่วมกันอยู่เกือบ10 คนบางหลังถูกสร้างขึ้นจากไม้เก่าเศษสังกะสีหรือวัสดุที่พอจะหาได้ในราคาถูกและเมื่อคลื่นลมแรงหรือพายุเข้าบ้านหลายหลังที่นี่ก็อาจจะได้รับความเสียหายในทันทีและที่น่าแปลกก็คือแม้สภาพความเป็นอยู่จะลำบากขนาดนี้แต่ชุมชนกลางทะเลแห่งนี้นะครับกลับมีอยู่หลายแห่งบนฟิลิปปินส์โดยเฉพาะบริเวณเมืองชายฝั่งที่ผู้คนจำนวนมากไม่มีเงินพอที่จะซื้อที่ดินบนแผ่นดินซึ่งสำหรับบางครอบครัวแล้วนะครับทะเลเนี่ยจึงกลายเป็นสถานที่เดียวที่พวกเขาพอจะสร้างบ้านได้หลายคนที่นี่เนี่ยเกิดและโตมากลางทะเลพวกเขาไม่เคยมีบ้านบนพื้นดินบางคนใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนแห่งนี้มาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่หรือรุ่นปู่ย่าเด็กบางคนต้องเดินบนสะพานไม้แคบๆทุกวันเพื่อไปขึ้นเรือเดินทางไปโรงเรียนในขณะที่บางครอบครัวนะครับต้องใช้เรือเล็กเป็นพาหนะหลักในการใช้ชีวิตประจำวันแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนักแต่คุณภาพชีวิตของคนที่นี่กลับแตกต่างจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงหลายพื้นที่นะครับไม่มีระบบน้ำสะอาดที่ดีพอบางบ้านไม่มีห้องน้ำแบบปกติและขยะจำนวนมากถูกทิ้งลงตรงบริเวณทะเลแห่งนี้ที่ผู้คนกำลังใช้ชีวิตอยู่ทุกวันแต่ถึงอย่างนั้นนะครับผู้คนจำนวนมากก็ยังไม่มีทางเลือกอื่นเพราะในประเทศที่มีประชากรจำนวนมากและความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจที่สูงอย่างฟิลิปปินส์คนจนจำนวนไม่น้อยนะครับต้องพยายามหาที่อยู่อาศัยในพื้นที่ที่พวกเขาพอจะอยู่ได้และสำหรับบางคนการสร้างบ้านกลางทะเลอาจจะเป็นทางเลือกเดียวที่พวกเขาเหลืออยู่และที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือหลายคนในชุมชนแห่งนี้มีรายได้เพียงวันละไม่กี่ดอลลาร์เท่านั้นบางคนเนี่ยทำงานประมงบางคนขายอาหารทะเลเล็กๆน้อยๆบางคนรับจ้างทั่วไปในเมืองก่อนจะกลับมาที่บ้านกลางทะเลในตอนกลางคืนและแม้ว่าชีวิตของพวกเขามันจะลำบากแค่ไหนแต่สำหรับผู้คนจำนวนมากที่นี่มันก็คือบ้านเพียงแห่งเดียวที่พวกเขามีสำหรับผู้คนที่อาศัยอยู่ในสลัมกลางทะเลของฟิลิปปินส์ชีวิตในแต่ละวันของพวกเขาแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างมากหลายครอบครัวที่นี่นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างบางคนตื่นตั้งแต่ตี 4หรือตี 5เพื่อออกไปทำงานหรือเตรียมเรือสำหรับออกหาปลาเพราะสำหรับชุมชนกลางทะเลแห่งนี้เรือเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะธรรมดาแต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเด็กบางคนเนี่ยต้องนั่งเรือออกไปโรงเรียนผู้ใหญ่บางคนต้องใช้เรือเพื่อออกไปซื้ออาหารหรือเดินทางเข้าเมืองแม้แต่เวลาขนของหรือเดินทางไปหาหมอหลายคนนั้นก็ยังต้องพึ่งเรือเล็กเพียงลำเดียวและเมื่อคลื่นลมแรงการเดินทางธรรมดานะครับก็อาจจะกลายเป็นเรื่องที่อันตรายได้ในทันทีบ้านของผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยมีขนาดเล็กมากบางหลังนะครับมีพื้นที่เพียงห้องเดียวแต่ต้องอาศัยอยู่รวมกันทั้งครอบครัวในบ้านเล็กๆหลังหนึ่งอาจจะมีพ่อแม่ลูกหรือญาติรวมกันหลายคนบางคนต้องนอนเรียงติดกับพื้นไม้แคบๆและบางบ้านก็แทบไม่มีพื้นที่ส่วนตัวเลยและสิ่งของเครื่องใช้จำนวนมากก็ถูกแขวนเอาไว้ตามผนังเพื่อประหยัดพื้นที่ในขณะที่บางบ้านนะครับก็ใช้เพียงพัดลมตัวเล็กๆตัวเดียวในการคลายความร้อนจากอากาศที่อบอ้าวแม้ว่าจะอยู่กลางทะเลแต่ชีวิตของพวกเขาก็ไม่ได้สบายอย่างที่หลายคนจินตนาการเพราะว่าน้ำที่อยู่รอบตัวไม่ใช่น้ำสะอาดที่สามารถใช้ดื่มได้หลายครอบครัวนะครับต้องซื้อน้ำสะอาดจากบนฝั่งหรือเก็บเอาไว้ใช้เท่าที่จำเป็นบางพื้นที่ก็ยังไม่มีระบบห้องน้ำที่ดีและขยะจำนวนไม่น้อยนะครับก็ถูกปล่อยลงทะเลตรงนั้นเด็กหลายคนเนี่ยจึงเติบโตขึ้นมาท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยน้ำเสียและมลภาวะซึ่งในช่วงกลางวันชุมชนแห่งนี้ก็จะเต็มไปด้วยเสียงของผู้คนเสียงเด็กเล่นน้ำเสียงเรือแล่นผ่านและเสียงพูดคุยของชาวบ้านก็ดังอยู่แทบตลอดเวลาแต่เมื่อเข้าสู่ช่วงกลางคืนบรรยากาศของที่นี่นะครับจะเปลี่ยนไปทันทีทางเดินไม้แคบๆหลายจุดไม่มีไฟส่องสว่างบางบ้านมีเพียงหลอดไฟดวงเล็กๆ
และเมื่อเรามองออกไปกลางทะเลสิ่งที่เห็นนั้นก็อาจจะมีเพียงความมืดและเสียงคลื่นกระทบไม้ตลอดทั้งคืนเด็กหลายคนนะครับยังคงหัวเราะและเล่นน้ำทุกวันผู้ใหญ่ยังคงต้องออกไปทำงานเพื่อหาเงินและหลายครอบครัวนั้นก็ยังต้องพยายามดูแลกันและกันท่ามกลางชุมชนเล็กๆกลางทะเลแห่งนี้เพราะว่าสำหรับพวกเขาแล้วนะครับแม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะเต็มไปด้วยปัญหาแต่มันก็คือบ้านที่พวกเขาคุ้นเคยมาตลอดทั้งชีวิตแม้ว่าผู้คนในสลัมกลางทะเลของฟิลิปปินส์แห่งนี้จะใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางบ้านไม้เก่าๆและสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากแต่ในทุกวันพวกเขายังคงต้องพยายามหาเงินเพื่อให้ครอบครัวนั้นอยู่รอดต่อไปได้สำหรับหลายครอบครัวที่นี่ทะเลคือแหล่งรายได้หลักของพวกเขาผู้ชายจำนวนมากจะทำอาชีพหาปลาบางคนออกเรือตั้งแต่เช้ามืดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นในขณะที่บางคนนะครับต้องออกไปไกลจากชุมชนเพื่อพยายามจับปลาให้ได้มากพอจะนำไปขายแต่ในความเป็นจริงแล้วรายได้จากการหาปลานะครับไม่ได้แน่นอนเสมอไปในบางวันก็จับปลาได้น้อยมากบางวันสภาพอากาศแย่จนไม่สามารถออกเรือได้ก็มีและเมื่อเกิดพายุคลื่นลมแรงหลายครอบครัวนะครับก็แทบไม่มีรายได้เข้ามาเลยซึ่งนอกจากจะหาปลาแล้วผู้คนบางส่วนก็ยังพยายามหาเงินจากการขายอาหารทะเลเล็กๆน้อยๆบางคนก็นำปลาที่จับได้เอามาขายริมฝั่งบางคนขายกุ้งขายหอยหรือว่าขายอาหารง่ายๆให้กับคนในชุมชนเดียวกันและแม้ว่ารายได้นะครับจะไม่มากนักแต่สำหรับหลายครอบครัวที่นี่เงินเพียงเล็กน้อยในแต่ละวันก็อาจจะหมายถึงอาหารมื้อสำคัญของทั้งบ้านและผู้หญิงหลายคนในชุมชนแห่งนี้ก็ต้องทำงานหนักเช่นกันบางคนนะครับขายของชำเล็กๆหน้าบ้านบางคนทำอาหารขายบางคนรับจ้างทั่วไปในเมืองก่อนที่จะนั่งเรือกลับมาที่บ้านกลางทะเลในตอนเย็นและสำหรับบางครอบครัวแม้แต่เด็กก็ต้องช่วยกันทำงานเด็กบางคนนะครับช่วยพ่อแม่ขายของบางคนช่วยเตรียมอุปกรณ์หาปลาหรือช่วยดูแลน้องขณะที่ผู้ใหญ่ต้องออกไปทำงานซึ่งหลังเลิกเรียนเด็กบางคนไม่ได้มีเวลานั่งเล่นเหมือนเด็กทั่วไปเพราะว่าพวกเขานะครับต้องช่วยครอบครัวหาเงินตั้งแต่อายุยังน้อยโดยในชุมชนแห่งนี้หลายคนไม่มีงานประจำที่มั่นคงชีวิตของพวกเขาขึ้นอยู่กับรายได้วันต่อวันซึ่งถ้าวันไหนมีงานก็อาจจะมีเงินซื้ออาหารเพิ่มได้อีกมื้อแต่ถ้าวันไหนไม่มีรายได้หลายครอบครัวนะครับก็ต้องประหยัดทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ซึ่งบางวันนะครับก็มีรายได้ไม่พอแม้แต่จะซ่อมแซมบ้านที่เริ่มพังลงเรื่อยๆบางคนไม่มีเงินพอจะย้ายออกไปอยู่แผ่นดินและหลายครอบครัวนะครับก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในสลัมกลางทะเลต่อไปแม้จะรู้ว่ามันเต็มไปด้วยปัญหาแต่ถึงจะลำบากขนาดนี้ผู้คนจำนวนมากนะครับก็ยังคงพยายามทำงานทุกวันเพราะสำหรับพวกเขาแล้วการหยุดทำงานแม้เพียงวันเดียวอาจจะหมายถึงการไม่มีอาหารเพียงพอสำหรับทั้งครอบครัวและนี่นะครับก็คือชีวิตของคนจำนวนมากที่กำลังพยายามเอาชีวิตรอดอยู่ในสลัมกลางทะเลของฟิลิปปินส์แห่งนี้แม้ผู้คนในสลัมกลางทะเลแห่งนี้นะครับจะพยายามใช้ชีวิตให้เหมือนคนปกติแต่ความจริงแล้วการใช้ชีวิตอยู่กลางทะเลแบบนี้มันเต็มไปด้วยปัญหาที่คนภายนอกแทบจินตนาการไม่ออกซึ่งหนึ่งในปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของน้ำสะอาดแม้ว่ารอบตัวนะครับจะเต็มไปด้วยน้ำทะเลแต่ผู้คนที่นี่กลับต้องลำบากในการหาน้ำสำหรับดื่มหรือสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันหลายครอบครัวต้องซื้อน้ำจากบนฝั่งบางบ้านนะครับต้องเก็บน้ำเอาไว้ใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นและในบางช่วงหากน้ำสะอาดมีไม่เพียงพอผู้คนจำนวนมากก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้น้ำที่ไม่สะอาดมากนักและปัญหาเรื่องของห้องน้ำนะครับก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเช่นกันและมันเป็นเรื่องที่ลำบากมากสำหรับผู้คนที่นี่บ้านหลายหลังนะครับไม่มีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะบางพื้นที่ใช้ห้องน้ำรวมในขณะที่บางจุดของเสียจากชุมชนก็ถูกปล่อยลงตรงนั้นและเพราะว่าผู้คนนะครับอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างหนาแน่นขยะจำนวนมากนะครับจึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ของชุมชนแห่งนี้ที่นี่นะครับมีพลาสติกเศษอาหารและของเสียต่างๆที่ถูกทิ้งเอาไว้สะสมอยู่บริเวณน้ำใต้บ้านบางช่วงนะครับน้ำทะเลแทบเต็มไปด้วยขยะลอยอยู่รอบชุมชนเด็กหลายคนต้องเติบโตขึ้นท่ามกลางสภาพแวดล้อมแบบนี้ทุกวันและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอย่างหนึ่งสำหรับผู้คนในสลัมกลางทะเลมันก็คือพายุเพราะว่าฟิลิปปินส์นะครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่ต้องเผชิญกับพายุรุนแรงอยู่บ่อยครั้งและสำหรับชุมชนที่สร้างอยู่เหนือน้ำทะเลแบบนี้พายุลูกเดียวนะครับก็อาจจะสร้างความเสียหายอย่างหนักได้ทันทีคลื่นลมแรงสามารถซัดเข้าชนกับตัวบ้านหลังคาบางหลังนะครับก็อาจจะถูกพัดหายไปได้ในขณะที่บ้านไม้หลายแห่งอาจจะพังลงกลางทะเลได้ทุกเมื่อซึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับหลายครอบครัวก็แทบไม่มีที่ให้หนีไปและนอกจากพายุแล้วไฟไหม้เองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่อันตรายมากเพราะว่าบ้านไม้ส่วนใหญ่นะครับถูกสร้างติดกันอย่างหนาแน่นซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ติดไฟได้ง่ายหากเกิดไฟไหม้ขึ้นเพียงจุดเดียวไฟก็อาจจะลุกลามไปทั่วทั้งชุมชนอย่างรวดเร็วและที่สำคัญนะครับก็คือทางเดินของชุมชนหลายแห่งนั้นแคบมากทำให้การช่วยเหลือหรือการเข้าถึงของเจ้าหน้าที่นั้นเป็นเรื่องที่ยากลำบาก
แต่ท่ามกลางปัญหาทั้งหมดนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดอาจจะเป็นอนาคตของเด็กๆที่เติบโตอยู่ในชุมชนแม้ว่าเด็กหลายคนนั้นนะครับจะยังได้ไปโรงเรียนแต่บางครอบครัวก็ยากจนเกินกว่าจะส่งลูกเรียนต่อได้เด็กบางคนนั้นต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุยังน้อยเพื่อช่วยพ่อแม่ทำงานบางคนเริ่มทำงานหาเงินตั้งแต่ยังเด็กและหลายคนนะครับก็ต้องเติบโตขึ้นท่ามกลางวงจรความยากจนแบบเดิมสำหรับเด็กที่นี่ความฝันหลายอย่างอาจจะดูไกลเกินไปเพราะว่าในสถานที่ที่แม้แต่พื้นฐานของชีวิตยังเต็มไปด้วยปัญหาการมีอนาคตที่ดีกว่าอาจจะเป็นเรื่องยากกว่าที่หลายคนนั้นคิดและนี่นะครับก็คืออีกด้านหนึ่งของชีวิตในสลัมกลางทะเลสถานที่ที่ผู้คนจำนวนมากกำลังพยายามเอาชีวิตรอดในทุกวันแม้ว่าชีวิตในสลัมกลางทะเลแห่งนี้นะครับจะเต็มไปด้วยความยากลำบากแต่ผู้คนจำนวนมากที่นี่ก็ยังคงมีความฝันเหมือนกับคนทั่วไปสำหรับบางคนแล้วความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจจะเป็นเพียงการย้ายออกจากชุมชนแห่งนี้บางครอบครัวนะครับอยากจะมีบ้านเล็กๆบนแผ่นดินอยากจะมีห้องน้ำที่ดีกว่าเดิมอยากจะให้ลูกได้เติบโตในสถานที่ที่ปลอดภัยกว่านี้แต่ในความเป็นจริงแล้วการย้ายออกจากสลัมกลางทะเลมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่ารายได้ของผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่นั้นน้อยมากหลายครอบครัวนะครับแทบไม่มีเงินเก็บมากพอที่จะใช้ชีวิตต่อในวันพรุ่งนี้การที่พวกเขาจะไปซื้อบ้านหรือเริ่มต้นชีวิตใหม่บนแผ่นดินจึงกลายเป็นเรื่องที่ไกลเกินเอื้อมสำหรับหลายคนซึ่งเด็กหลายคนในชุมชนแห่งนี้เองนะครับก็มีความฝันเป็นของตัวเองเช่นกันบางคนอยากจะเรียนต่อบางคนอยากมีงานที่มั่นคงบางคนอยากจะช่วยให้ครอบครัวนั้นหลุดพ้นจากความยากจนแต่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยข้อจำกัดแบบนี้ความฝันเล็กๆน้อยๆบางอย่างกลับจะต้องแลกมาด้วยความพยายามที่หนักกว่าคนทั่วไปหลายเท่าซึ่งเด็กบางคนนะครับต้องช่วยครอบครัวทำงานบางคนต้องหยุดเรียนพ่อแม่ไม่มีเงินส่งและเด็กบางคนก็เติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่ทำให้โอกาสในชีวิตของพวกเขานั้นเหลือน้อยลงแต่ถึงอย่างนั้นนะครับมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะจากที่นี่ไปเพราะว่าสำหรับผู้คนจำนวนมากในสลัมกลางทะเลแห่งนี้มันก็ไม่ใช่แค่สถานที่ที่ยากจนเสมอไปแต่มันคือบ้านบางคนนะครับเกิดที่นี่เติบโตที่นี่มีครอบครัวและใช้ชีวิตทั้งหมดอยู่ที่นี่มาตลอดแม้ว่าบ้านจะเล็กแม้ว่าพายุจะน่ากลัวแม้ว่าชีวิตจะเต็มไปด้วยปัญหาแต่สำหรับพวกเขาแล้วทะเลแห่งนี้มันก็คือสถานที่ที่คุ้นเคยที่สุดเด็กหลายคนยังคงหัวเราะและเล่นน้ำทุกวันผู้คนในชุมชนยังคงช่วยเหลือกันและแม้ว่าชีวิตจะยากลำบากพวกเขานะครับก็ยังพยายามใช้ชีวิตต่อไปอย่างเงียบๆซึ่งบางทีสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดอาจจะไม่ใช่การที่ผู้คนนะครับต้องใช้ชีวิตอยู่ในสลัมกลางทะเลแต่มันคือการที่ยังมีคนจำนวนมากบนโลกใบนี้ที่ไม่มีทางเลือกอื่นให้ชีวิตและนี่ก็คือชีวิตอีกด้านของผู้คนบางส่วนในฟิลิปปินส์ชีวิตที่ไม่ได้เต็มไปด้วยชายหาดสวยงามหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่เราเห็นกันบนอินเทอร์เน็ตแต่เป็นชีวิตของผู้คนที่ต้องพยายามเอาตัวรอดอยู่กลางทะเลในทุกๆวันแม้ว่าหลายครอบครัวนะครับจะต้องอยู่ท่ามกลางความยากลำบากแต่พวกเขาก็ยังคงใช้ชีวิตทำงานและดูแลคนในครอบครัวต่อไปบางทีแล้วเรื่องราวนี้นะครับอาจจะทำให้เราได้เห็นว่าบนโลกใบเดียวกันนี้ยังมีผู้คนอีกมากมายที่กำลังใช้ชีวิตแตกต่างจากเราอย่างสิ้นเชิงโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับหากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Coiner X1 กันด้วยนะในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ